ำไมก่อนหน้านี้เฟิร์สถึงพยายามหลบหน้าเหมียวตลอดเลยฮะก็เหมียวพยายามชวนเฟิร์สคุยแต่เหมือนเฟิร์สพยายามหลีกเลี่ยงที่จะคุยกับเหมียวตลอดเลยเฟิร์สคงไม่ได้สังเกตอ่ะขอโทษนะตอนนั้นฉันก็เฝ้ามองเธอแบบเงียบ